ละครับต้องกล่าวสวัสดีด้วยนะครับอยู่ในเกม The Council ซึ่งก็จะมาต่อกันกับเอพิโซดที่5กับชัปเตอร์สุดท้ายชัปเตอร์3มั้งถ้าจำไม่ผิดซึ่งก็หลังจากพาร์ทที่แล้วที่เราบอกว่ารีรันไปเล่นเพื่อจะไปลินบันเพื่อจะอยากรู้ว่าอาซาเชลมันเป็นใครแล้วทำอะไรได้ก็ได้พบว่าก็คือพ่อแหละหลังจากที่ไปอ่านมาก็คือเป็นพ่อของเกโกรี่และวิลเลียมเป็นหัวหน้าตระกูลแล้วก็มาสิงเราสรุปก็คือคัตซีนเปลี่ยนนะก็น่าสนใจมาดูดีกว่าว่าอาซาเชลจะช่วยเราไหมในบทสุดท้ายมันก็ใส่ได้แค่อันเดียวที่เหลือมันอัพไม่ได้อะจะให้กูอัพอะไรอะหนังสือกูก็ไม่มีเฮ้ออินเซนบ้าอย่ามองกูนะอ้าววิลเลียมใจเย็นนะลุยส์กล้าดียังไงลุยส์พี่ชายแกนะพ่อเหรอเกโกรี่ไม่ควรจะเชื่อใจแกเลยฉันรู้แล้วว่าเขาไม่ควรมาที่นี่ไม่ใช่ตอนนี้มันไร้ประโยชน์มากเลยจะวิ่งหนีกูเล่นเป็นพ่อมันเหรอไม่ใช่เราให้มาเก็บหนังสือตอนนี้นะอะไรก็ได้อิสระไม่ต้องใช้เพราะไอ้นี่มันหายไปแล้วลุยส์มีบางอย่างที่ฉันจะเข้าใจก่อนที่จะไปต่ออะไรกันอย่างแรกฉันอยากจะรู้ว่านายไม่มีส่วนผิดเกี่ยวกับความผิดพลาดของพ่อนายแต่อย่างแรกนายจะต้องตอบคำถามก่อนบอกสิว่านายเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ชิตไม่มีอะไรเลยผมถูกเชิญไปที่นี่โดยเพื่อถามแม่ที่หายไปหมายถึงว่าพี่สาวใช่ไหมผมไม่รู้ด้วยซ้ำตอนเวลานั้นแล้วผมไม่รู้อะไรเกี่ยวกับครอบครัวเลยเนี่ยไม่รู้ด้วยว่าผมก็ไม่เคยเจอลูกชายของคุณด้วยนะซึ่งเมื่อเวลาผ่านไปก็รู้สึกเหมือนกับดักเลยแต่เหมือนเองก็ยังรอดนะWhen you got wind of William's plans about the conference, did you tell Gregory? No, but I had only been here a short time. ไม่แต่ผมขึ้นมาแค่นี้ไม่นานเองผมก็ยังไม่เชื่อจากเกโกรี่ใช่คือผมมาที่นี่เพื่อหาซาร่านะผมไม่ต้องการอยู่ในเรื่องพวกนี้เลยก็แน่นอนแต่นายจะต้องเลือกทางเลือกของชิตซึ่งการตัดสินใจไม่ทำอะไรก็เป็นทางเลือกเหมือนกันชิตนี่ขวาบนตอนที่วิลเลียมขอให้ผมเข้าร่างเพียกี้แล้วก็ส่งจดหมายไปเพื่อเดซิสเกโกรี่ผมไม่ได้ทำมันแล้วผมใส่จดหมายอื่นไปแทนดีใจด้วยที่แบบยอมเสี่ยงเกือบเสร็จแล้วขอคำถามสุดท้ายก็ตามกฎของครอบครัวแล้วเราไม่ควรฆ่าคนอื่นดีใจด้วยลุยส์นายเหมือนเขาจะเข้าใจนะฉันเชื่อว่านายมีสิทธิ์อยู่ในครอบครัวเราดีรอไม่ไหวแล้วที่จะแนะนำนายกับครอบครัวคนอื่นนะแต่อย่างแรกเลยวิลเลียมจะต้องชดใช้กับสิ่งที่เขาทำไปกันดีกว่าแล้วตอนนี้ถึงเวลาที่ให้เรื่องพวกนี้หยุดสักทีเชื่อละกูเลือกทางถูกไหมเนี่ยที่ผมเล่นที่ผมกลับไปเล่นหรือผมควรจะกลับไปเล่นแล้วเอาอาซาเชลออกแล้วก็แบบวิลเลียมเกโกรี่ไม่ควรจะเชื่อใจแกเลยฉันรู้แล้วว่าเขาไม่ควรมาที่นี่แกแมงสาบไม่ครับพ่อเดี๋ยวมันจบแล้วลูกชายนี่มันไกลเกินมากนี่มากเลยท่านพ่ออีกอย่างหนึ่งผมมีเซอร์ไพรส์ด้วยNow what have you done? Let me introduce you to my new servant. นี่คือค่ารับใช้ใหม่ของผม I have studied our talents closely, and as you see, ผมได้ศึกษาทาเลนต์อะไร
และอย่างที่พ่อเห็น Do you ว่าเขา really think รู้ that mutilating your servants so that they can't hear is going to save you? คิดจริงๆหรือว่าการที่ทำให้พวกนี้หูหนวกนะมันจะช่วยแกได้ว่ะ Well, I admit that was the idea. You are pathetic. ตอนแรกก็คิดว่าเป็นไอเดียนะแกแพทติกแกอะไรแพทติกอะอะไรวะแกแพทติกแปลว่าอะไรนะเนี่ยอะไรวะคือไม่ใช่ไม่มันเป็นคำด่าที่แบบแกมันอ่อนหัดแก you pathetic ขี้ขาดปะไม่เขาบาดขี้ขาดมันอะไรอ่ะคือทำไมมันน่าสมเพชแกมันน่าสมเพชคู่เข่าซะแป๊บหนึ่งนะมีคนขอรหัสดิสนีย์พัทกูก็ต้องให้คือกูก็ไม่อยากให้แต่กูคนดีอะโอเคโทษนอกโลกไปไหน I can feel you. รู้สึกได้ว่าพ่อกำลัง Your เข้ามา ego has always อี been โก้ของ your ลูกนั้น weakness, เป็น my son. ความอ่อนแอเสมอ You are ลูกชาย your worst enemy. ลูกก็คือศัตรู When ที่ will you ของตัวเองนั่นแหละ understand? เมื่อไหร่จะเข้าใจสักที No ว่า lock is impenetrable. ไม่มีล็อกตัวไหนที่จะ If you're the only one ที่ who มัน can ไขไม่ได้ master, all I need to do is master you. ถ้าลูกเป็นเจ้านายของพวกนี้สิ่งที่ต้องทำก็คือพ่อจะต้องเป็นเจ้านายของลูก Look, Louis. Look at him. ลูกได้แกมเบิลอะไรนะลูกได้นะแกมเบิลอะไรวะแกมเบิลลูกได้ล็อกไล่พนันแล้วลูกก็แพ้ดูสิ You ดู broke เขา the most important of our family rules, William. The คุณ one ได้ that gives meaning to all the ทาง others. กฎที่สำคัญที่สุด Thou shalt not ไม่มีใคร kill. Never, ควรจะถูกฆ่า ever kill a ไม่มีใคร member of ในครอบครัว our จะต้องถูก family. ฆ่า What's going to happen to him? จะเกิดอะไรขึ้นกันแน่เขาจะถูก But don't ฝัง worry ทั้งเป็น about that. It is แต่อย่าห่วงเลยมันจบ everything แล้ว that belonged to him ทุกอย่างที่เป็นของ is yours now. เขาเป็นของนายแล้ว I am proud to และฉัน welcome ก็ภูมิใจมาก you among us. Thank you. You ที่เป็นหนึ่ง deserve นะ to join us. ไป thank you เขาเฉยเลย have great potential. นายมีศักยภาพสูง To learn. และมีหลายอย่างต้องเรียนรู้ Come มา to แล้ว me. I'm มา coming. หาฉันสิโอ้โหแม่งแต่ผมต้องกลับไปเล่นตอนที่ไม่มีอาร์ซาเชลด้วยนะผมว่าผมลองดูกันนะน่าจะมีอะไรแตกต่างเอาอาร์ซาเชลมาเหมือนฉากเอนดิ้งมันหายไปหมดเลยก็ไม่รู้ก็คือกูเป็นเจ้าของที่นี่แล้วสินะ Von Vollmer tightened his political and spiritual grip on King Frederick William. On the death of the king in 1797, Johann retired with his wife to his country estate in order to continue his work on his theological and alchemical thesis. Manuel Godoy's close relationship with Napoleon enabled him to claim a part of Portugal, as well as the protection of France upon the fall of the kingdom. He died in the company of his beloved mistress Pepita after recovering all his titles and properties. Napoleon Bonaparte continued his political and military rise until his self-proclamation as emperor. His excessive ambition would cost the lives of 1,700,000 Frenchmen and leave France poorer and weaker than ever before. Deported and imprisoned by the British on St. Helena Island, he died on the 5th of May, 1821, as an exile to general indifference. During his second term, ในเทอมที่ George สมัยที่ Washington 2 had เจ้า to พี่ deal จั with น a number of rebellions. ต้องจัดการการ He enraged ก่อปฏิวัติ public ต้อง opinion หลายอย่าง by building close diplomatic links with Great Britain, which forced him to give up a third term in office. He retired to his country estate until his death, without being able to implement the annexation of the highly coveted Louisiana Territory. The Duchess, through her relationship with the Crown, made it possible for Great Britain to build closer links to the United States on both the diplomatic and the commercial fronts. She became inseparable from the Marchioness Cunningham, reputed for being the most influential mistress of King George IV of England, and whom she inducted into the Golden Order.
His Eminence was obliged Eminence. to justify himself on his return over the letter he had sent to His ถูก Holiness. สั่งให้อธิบายสิ่งที่อยู่ His ในจดห mental มาย health was called ที่ถูก into ส่ง question, and consequently he was withdrawn from papal state power. It was said in polite undertones that he had been sent to a faraway retreat, the better to hide ถูก his ส่งไปโรงพ anonymous ยาบาลบ้า confinement in an asylum of Rome. อ๋อ Sarah de Richet Sarah de stepped Richet down from the Golden Order ได้ and ออกจาก undertook Golden numerous Order excursions to Eurasia แล้ว in ก็ไป search ที่ of ยู her เรเชีย son. เพื่อตามหาลูกชายของ She เธอ reportedly lived out her last moments in a yurt ช่วง on สุด the ท้าย way ชีวิตของ back เธอ from the อยู่ที่ Verkhoyansk mountain มาเทนเล range. นวนวายักอะไรสัก She อย่าง died เวิร์ด ranting วายัก and raving about needing a new body. เธอตายในขณะที่ต้องการร่างใหม่ On his กำลัง return คุย to กับร่างใหม่ Paris, เราจะได้กลับไปที่ Peyroux นึกว่า resigned from his ตาย posting ตายไป as เนี่ย judge at the revolutionary courts. He withdrew to the south of France with his daughter ก็คือ until ไปอยู่ his กับลูก death. สาวจนกระทั่งเขาตาย Nothing more was ever heard ไม่มีใคร of Lord Mortimer. ได้ยินเกี่ยวกับหลอดมอร์ติเมอร์อีก His sudden การหาย disappearance ตัวไปของเขา was a ท topic of ำเป็น conversation in แบบ the ว่าท็อ European ปิก courts, ของการพูดคุย but ของหลาย only ๆคน for a แต่ few months. แค่ไม่กี่เดือนเท่านั้น แล้วกลัวแล้วกูล่ะดูลิเชลุยส์ดูลิเชอ๋อเอางี้เดี๋ยวผมไปเล่นอันเนี้ยแล้วก็คือรอบนี้ก็จะไม่รอบนี้จะไม่มีเขาอะไรนะไม่มีใครวะไม่มีอาร์เซเชลนะอาร์เซเชลไอไม่มีพ่อของเราอะไม่ปู่เราแล้วกันนะ ไม่รู้จะเรียกอะไรแป๊บนึงงั้นเดี๋ยวมาเรากำลังจะเข้าถึงช่วงความแตกต่างระหว่างเจออาร์เซเชลกับไม่เจออาร์เซเชลแล้วนะนั้นผมก็จะขอเริ่มตรงนี้แล้วกันอย่างอยู่ไหน Where am เนี่ย I? อยู่ It's ไหน all right, son. ไม่เป็นไร Don't ลูก panic. ชาย It's อย่า over. แพนิคเลยมันจบแล้ว I'm back? กลับ Where มา are แล้ว the เหรอ guests? แล้วแข I กคนอื่น invited อะ them to go up to their rooms. ฉัน They're ขอให้พวกเขา resting. ไปที่ห้อง Don't แหละ worry. พวกเขากำลังพักอยู่อย่าห่วงเลย Gregory? เกโกลี่ We won, Louis. เราชนะแล้วลุยส์ It's over. มันจบแล้ว He's dead? เขาตายแล้วเหรอ Definitively. แน่นอน Now the way is ตอนนี้ clear. ทางก็ At ส any ว่าง rate, แล้ว rejoice. ดั Great งนั้น things await us. What หลาย did สิ่ง you กำลัง do? รอเราอยู่ I แล้วทำอะไร devoured his กับเขาเนี่ย soul. เกิดกินวิญญาณเขาไงล่ะ But I didn't see you use the holy lance. ไม่เห็นต้องใช้หอกศักดิ์สิทธิ์เลย I didn't need to. แน่นอน Can't ฉัน you ไม่ต้อง guess การ how เนี่ย I did it? The lance of คิดไม่ออกว่า Moses ฉัน was ทำ just ไง a vessel, Louis. It could have been any object that had the blood of Christ อ๋อ on it. ก็คือมันเป็นอ็อบเจกต์อะไรก็ได้ที่มีเลือดของพระเยซู The blood of an ancient, more precisely. เลือดของ But I didn't need คน the โบราณ blood ผู้โบ of ราณ an ancient. แต่ฉัน You ไม่ต้อ see, งการมัน I ซะหน่อย have been in dear เห็นไหม Lord Mortimer's physical body for longer than my brother has been in Sir Gregory Holmes. Therefore, I am an ancient, Louis. เลือดของเอนเชียนคืออะไรอ่ะหมายถึงยังก็คือเลือดของผู้เก่าแก่อะ What happened in the ether? เกิด I อะไรขึ้นในอีเทอร์ surpassed น่ะ him. ก็จะ What do you mean you หมาย surpassed เขามว่าไง him? สปา I สเขา made เนี่ย sure he was poisoned by my blood before our little chat. ก็คือฉัน Remember วาง the ยา cup of เขาก่อนหน้า tea นี้ in the dining room? จำได้ไหม I wagered แก้ว that ชำ Gregory ชา simply wouldn't be able to let it get cold. มั่นใจ Oh, คือฉันมั่นใจว่าเกโกลี่เนี่ยไม่ต้องคือไม่น่าจะปล่อยให้ช่วยน้ำชามันเย็นแน่ let's do die ซึ่ง hard. ก็เป็นแบบ Put your blood in it. โอ้ฮับบิทก็คือนิสัยเก่ามันแก้ยาก And นี่ he put the เอาเลือดตัวเอง hangman's ใส่ใน rope round his own นั่นเหรอ neck. Ironic, isn't it? ใช่เขา Unable ฆ่า to ตัวตาย extract เจ๋ง himself ใช่ไหม from ล่ะ his physical body, it didn't take much time for me ก็คือ to เขาไม่สามารถออกจากร่างนี้ In ได้ any ก็เลยใช้เวลาไม่นานหรอกในการ what's done is กลืน done. กินเขาซึ่ง I'm สิ่ง going ที่ to จะ rest ไป in แล้ว the ก็จบไป dining แล้ว room. Join me there when เขาไป you're พัก ready. ที่ห้อง The ทาน time ข้าว has แล้วกัน come to end this little เอาละถึงเวลาที่เราจะ antisocial จบเรื่องนี้สักที No doubt about it. This family is rotten to the marrow. I did right not to trust them. Home told me that their last resort was to find my sister. I hope Emily's in her room. แล้วว่ารอบที่แล้วผมก็ไม่ได้ไปหาเอมิลี่เลยนะไปหาทำไมวะเพราะว่ามันไม่ได้บอกอะไรนี่หว่าแต่ผมเข้าห้องคนอื่นได้ไหมสมมติว่าผมจะไปเข้าห้องวอร์เนอร์อะไรเงี้ยเข้าไม่ได้น่าจะเข้าได้แค่ห้องเอมิลี่แล้วแต่ว่าโอ้โหเกิดเหตุการณ์ฆ่าตายขนาดนั้นทำไมแขกยังแบบไม่หนีกลับบ้านเองวะ
Emily? เอมิลี่ Yes. ใช่ What's เกิด happening, อะไรขึ้นกันแน่ Louis? ลุยส์ You look. คุณดูอ่ะ Holmes ตายแล้ว dead. Good God, he พระ did it. เจ้าเขาทำจริงเหรอนี่ He warned me that Mortimer would เขาเตือน probably ฉันว่ามัล try ติ to มอ get rid of พยายาม him. จะ He กำจัด couldn't เขา believe it himself. เขาไม่อยากเชื่อ But ตัวเอ we ง have หร to อก admit that he was right to be wary. เขา We are in พูด great ถูกแล้ว danger, เราอยู่ Louis. ในอันตรายมากเลยลุยส์ What are you เดี๋ยว talking about? เกิดอะไรขึ้น When เนี่ย Gregory came to warn ตอนนี้ me, เกก็เริ่ม he เก assured ก็รี me บมาเตือน that ฉั we น would be the next to go เขา down. เขาบอกเขาทำให้ฉันรู้ว่าพวกเราเนี่ยจะเป็นรายต่อไป But that's impossible. ต้องเป็ He's น our ไม่ได้ father. เขาเป็น I'm พ่อของเรา only นะ repeating what Gregory told me. ฉันก็ When I พูดใน brought สิ่ง up ที่ the เกเกอรี่ possibility of us บอกฉันนั่นแหละ away as quickly as we could, นั้นเราควรจะ Gregory วิ่งหนี dissuaded เราควรจะ me. He thought that ไป Mortimer เหรอ would see it coming and that we would have no chance. I guess I ก็คือ agree เรา with จะไม่มี him. And โอ now กาส we're ต่อ here. ต้านอะไรยังไง I'm not gonna let him get away with it. There's two of us now, Emily. We can count on each other. Well, on that note, I haven't told you everything, ยังฉันยังไม่บอกทุก Louis. อย่าง This might be a bit เธอนะ hard ลุ for ยส์ you เนี่ยอาจ to จะเป็นยากสำหรับ accept, นายนะ so แต่ว่า I wanted to warn ก็ขอ you. เตือนกันแล้วกัน There are 3 of us. มันมี3 Surprise, brother. Excuse me? อ๋อ It's Emma, Louis. Emma. Just before he disappeared, Holmes explained to me how to bring her back from the ether. We were Holmes- pressed for time and... the fuck ไปอธิบายกันตอนไหนเนี่ยเดี๋ยวเราไปอธิบายกันตอนไหนล่าสุดคือมันกำลังจะตายแล้วให้กูไปช่วยแล้วมึงไปอธิบายกันตอนไหนวิธีพาไอ้นี่กลับมาจากเพราะล่าสุดกูยังเห็นฮะล่าสุดเอง Only body she could find was one of those cursed servants. กับ Can you? มีร่างที่เจอตอนนี้คือเป็นพวกข้ารับใช้แหละ เชื่อไหม Emma, ล่ะ don't start, Emma. please. I didn't exactly have much of a choice. ฉันไม่มีทางเลือกมากซะหน่อย I'm the one inside the body of a masked พูดได้สิ I กู have เป็น to คนที่ deal อยู่ with ใน the ร่าง most นี้เนี่ย urgent thing first. We'll try and get you out of there as soon as we can, just as I promised you. ก็บอกแล้วไงว่าเดี๋ยวช่วยนะ Sure, you ตาม make สัญ good ญา on your commitment. จ้า Emma, for the last Emma. time. She is better, don't worry. เธอดีขึ้นแล้วแหละ Being อย่า a ห่วงเลย demon changes many things, and the prospect of getting คือ stuck in the ether for ครอบครัวนี้ eternity มัน has opened her eyes. แน่ใจเหรอว่าเชื่อมันได้ I guess ล่า it's สุด your เห็นจะยิง decision, กันเลย but I hope you know what you're doing. ก็หวังว่าจะรู้ว่าทำอะไร Can we ทำอะไร go กันอยู่อะ now? Louis, at this point, it doesn't matter what you ลุ think ย about ส์ me. ตอนนี้ไม่ว่า You เธอจะ need คิดยังไง me. กับฉัน I'm เธอ guessing ก็ต้อง you การ are ฉัน well ใช่ไหม aware ล่ะ of what we're about to face, รู้ใช่ไหม aren't ว่าเรา you? กำลังจะเจออะไร Not really. No. ก็ไม่เชิง That's just what gives us a chance, is it เนอะ not? It's usuallyคือ the นั่นคือ only โอกาสของเรา argument ใช่ไหม the reckless have in their favor. Take heart. We're only about to confront an age-old creature that can read our thoughts and force us to act against our will and wants to devour us. The So cat- what's the problem? คือสิ่งที่เราต้องไปเผชิญก็แค่บอกว่าท่านพ่อที่พยายามจะแบบกินวิญญาณเรามีปัญหาอะไรอะ If that is your attitude, ก็ท่าน I นี่คือ suggest we ทัศนคติ reevaluate แล้ว the ก็ possibility of running away. เราขอวิ่งหนีดีกว่าได้ไหม Let's all ไม่ just หยุด calm แม่ง down. แล้วเดี๋ยว Only ก่อน a ทุก few คน minutes หยุดก่อน ago, ใจ it เย็น was just the two of us. Things are ก่อน looking หน้า up. นี้เป็นข้อสอง Our เราเลย chances ตร are งนี้ only getting better. How do เรา we มีโอ get กาส rid มาก of ขึ้นแล้ว him นะ then? จะจัดการเขา Killing ยังไง him อะ won't change a thing. ฆ่าเขาไม่เปลี่ยนอะไรหรอก He's capable ปกติอะ of changing เขาเปลี่ยนร่างได้ I นะ know how to kill a demon. ฉันรู้วิธี And the ฆ่าปีศาจ irony of it นะ is, he's the one who revealed it. แล้วเขาเป็นคนที่ We บอก have ฉั to นเอง make him touch the blood เรา of ต้อง an ให้เขา older ไป demon แตะ in เลือด order ของ to ออโด encase เดมะ him in his แป๊บหนึ่งนะออโดเดมอนตะกี้เองบอก blood ของ Jesus Christ เองกำลังเองกำลังจะ imply ว่า Jesus Christ ก็คือดีมอนเหรอ อย่าบอกนะว่าอาซาเชลก็คือ Jesus Christ เขาบอกเขา Father of all หรือเปล่ากูงงชิบหายเนี่ย the body. This is the only นี่คือ way วิธี it เดียว might give ที่ us จะ a ให้ chance เรามีโอ of กาสใน dealing การ him จัด a การ fatal กับเขา blow. And I've got the holy แต่ฉัน lance. ก็มี What's หอก that ศักดิ์สิท got ธิ์ to do with demons? แล้วมันเกี่ยวอะไรปีศาจ Christ เนี่ย was his father. Believe me, if we get out. ของจริงด้วยใช่เฉยเลยก็คือมันเป็นเลือดของอาซาเชลที่อยู่ที่หอก You're นั่นแหละ alive. เชื่อใช่ I'll ไหม have a lot of juicy details to tell you about the family. บอกเลยถ้าเราจากที่นี่ได้ This มี lance ข่าวซุบซิบ actually เยอะมากเลย received นะ the blood of an ancient demon, ก็ and it คือ can work on หอกนี้ Mortimer. มีเลือดโบราณติดอยู่ แล้วเราจะฆ่าเขาได้เฮียกูมีเลือดซุบซิบเยอะมาก Are เลย you ช่วงนี้ sure you're ready for this? แน่ใจว่าเธอพร้อมแบบเรื่องเนี้ยจะไม่เป็นไรแน่นะ จ้า Yes, I feel จ้า a lot better. ฉันรู้สึกดีขึ้นเยอะแล้ว Don't worry about me. อย่าห่วงเลย As you wish. อีเรื่องเนี้ยอ๋อเร็วเกินคือ
คือมันแบบมันมีอะไรให้หักมุมอีกไหมโอ๊ยก่อนจะไปก่อนจากกันไปกูเก็บเหรียญกันเลย Louis, there you are. Louis Look, มาแล้ว she's better. ดูสิเธอดีขึ้นแล้วใช่ไหม Good. เอาละพร้อ Are มหรื you อยัง ready, Louis? Can we go? ไปเลยแล้วกัน Yes. Let's get it over with. จ้าเนี่ยคือมีคนมาขอรหัสอเมซอนกูเนี่ยก็คือมันพ่วง Louis คือรหัสพามวิดีโออะซึ่งมันก็พ่วงกับอเมซอนอะแล้วกูก็ไม่ได้อยากให้เขาอะคือผมบอกแค่พี่อะแล้วพี่ก็เอาไปให้คนอื่นต่อแล้วเขาก็มาขอรหัสแล้วผมก็ปฏิเสธไม่ได้เพราะว่าเขาก็เป็นคนที่อยู่ในบ้านเดียวกับกูอะแล้วกูก็ไม่ได้อยากให้เขาเข้ารหัสอเมซอนกูเลยเพราะว่ามันดูวิดีโอได้แล้วมันก็ยุ่งกับอเมซอนกูได้ด้วยอะเข้าใจปะคือแชร์อะมึงไม่ใช่เจ้าของรหัสอะมึงเกรงใจกูด้วย I've been expecting. ลุยส์จะกำลัง I คาด see ว่า you haven't come อ๋อ alone. To ไม่ what ได้มา do คน I เดียวสิ owe นะ the เนี่ย honor, Duchess? I thought this มี discussion ผม should เขียน concern อะไร the นะครับ whole family. เป็นแบบมีอะไรหรือเปล่าครับมาหาผมนี่ Surprise, father. Surprise Father อ้าว เอม Emma. ม่าเหรอ You brought her back from the ether. พาเธอกลับมาที่ Well, อีเธอร์ได้เหรอเนี่ย I am โอ้ impressed, ประทับใจ my มากเลยเด็กน้อย It's over, มัน father. จบแล้ว We พ่อ can't let you go on like this. เราจะให้พ่อแต่ Louis. ลุย Who ส์ on earth do you think you แก are? คิดว่าแกคือใครกันแน่ฮะ Did you think I wouldn't คิดจ know ริงๆเหรอ what ว่าฉัน you're จะไม่รู้ว่าแก planning? วางแผนอะไรงั้นเหรอ You are mere insects แกก็แค่ compared to me. หนอนแมลงนั่นแหละเทียบกับฉันแกไม่มี Let's ทาง do แกไม่มีแบบโอกาสหรอกนั่นแหละ How dare you? แกกล้าได้ยัง Keep going. It's working. Get him! Louis, มันทำเหี้ยอะไรกันอะ no! อ๋อแนวก็คือNo, In- don't do it. อย่าทำมันนะ It's over. มันจบแล้ว You've lost. พ่อแพ้ No, ไม่ stop. ลิส My son, ลูกชาย you will regret your actions when Look, you Chad. see him. ลูกจาก regret action ก็คือลูกจากอะไรนะลูกจาก regret อะเหรอ regret อะไรวะ regret อะไรวะอะไรเนี่ยลูกจะคิดอะไรวะทำไมกูขอโทษ regret อะเสียใจแน่ๆตอนที่ลูกเห็นเขา Come, Louis. มา It's เลยลุย over. ส์มันจบแล้ว Let's leave. ไปกันดีกว่าตายจริงใช่ไหมกูเลือกหลอกถูกกันใช่เอ้าแค่เนี้ยนะอ๋อนี่กูอ๋อแค่เนี้ยเหรออ๋อนี่ยังวะอ๋อโอเคโอเค Von Vollmer tightened his political and กูเพิ่งรู้ spiritual ว่าเกมนี้ส grip กิป on ได้อะ King Frederick William. มัน On ก the ด death B of อะ the king in ว่าแต่ด้านนี้สกิปไม่ได้วะ 1797, Johann retired with his wife to his เอ้ย country ผม estate อยากรู้ว่าซา in ร่า order โด to ดิเชยจะพูดอะไร continue his work on his theological and alchemical thesis. Manuel Godoy's close relationship เอ้ย with เร็วสิ Napoleon enabled him to claim a part of Portugal, as well as the protection of France upon the fall of the kingdom. เร็วสิ He died คือกู in ไม่ the ได้สนใจพวก company เอ of ง his เลยอะ beloved mistress Pepita พี่พิต้า after recovering all his titles and properties. Napoleon Bonaparte continued his political and military rise until his self-proclamation as emperor. His excessive ambition would cost the lives of 1,700,000 Frenchmen อัน and นี้ leave ก็บอก France แล้วอันนี้รู้แล้ว poorer คือกู and อยากสคิป weaker อะ than ever before. Deported and imprisoned by the British on St. Helena Island, he died on the 5th of May, 1821, แล้วไง as an กู exile ไม่ได้อยากรู้ to general indifference. During his second Oh. term, George Washington had to deal with a number of rebellions. He enraged public opinion
by building close diplomatic links with Great Britain, which forced him to give up a third term in office. He retired to his country estate ไม่ได้ until อยาก his รู้ใดๆทั้ง death, สิ้น without being able to implement the annexation of the highly coveted Louisiana Territory. The Duchess, through her relationship with the Crown, made it possible for Great Britain to build closer links to the United States on both the แล้วไงไม่ diplomatic and เดี๋ยว the สิ commercial สคริป fronts. สิ She became inseparable from the Marchioness Cunningham, reputed for being the most influential mistress of King แต่ George สุดท้ายก็ IV ไม่ลง of เลยกับ England, ดูริเช่ and ใช่ไหม whom she inducted into the Golden Order. His Eminence was obliged ท่าน to Eminence justify himself on his ถูกสั่งให้ return over the letter พู he ด had เกี่ยวกับ sent จด to หมาย his ของเขา holiness. His mental health was สุข called ภาพ into จิตของ question, เขา and ได้ถูกตั้ง consequently คำถาม he was withdrawn แล้ว from ในที่สุด papal เขาถูก state power. ถอนจากหน้าที่ It was said in polite undertones that he had been sent to a faraway retreat, the better to hide his anonymous confinement in an asylum of Rome. Sarah de Richet never returned from her trip to the English Isles. ไม่เคยกลับมา Her จากเกาะอังกฤษ disappearance spelled the end for the Golden การหาย Order ตัวไปของเธอ and was the object of gossip for just a few days at the court of France. อ๋อก็นึกว่า On his return to Paris, ตอนกลับมาจาก Pei ปารีส Lu อันนี้รู้แล้ว resigned from his posting as judge at the revolutionary courts. He withdrew to the south of France with his daughter until his death. Nothing more was ever heard ไม่ of มีใคร Lord รู้ Mortimer. ดิ้นมอติมอร์อีก His sudden disappearance was a topic of conversation in the European courts, but only for a few months. มีอะไรอีกไหมแค่นี้เหรอ คือกูฆ่าพ่อปุ๊บแล้วก็จบไหลวะโอ๊ฟแย่ผมพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ ผม ไปทำยังไงต่อละ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ใจผมด้วยนะครับ ก็ดีที่ว่าคืออยากรู้เฉยๆว่าถ้ามีอาร์เชียลกับไม่มีอาร์เชียลต่างกันยังไง แล้วก็ดีใจที่เราเลือกหอกถูกอันนะกูเกือบแบบเห็นมีให้เลือกตะปูด้วยนี่ใช่ไหมดังนั้นผมคิดว่าถ้าเกิดเรา investigate ตอนที่ว่าเราไปหยิบตะปูเนี่ยคิดว่าเราน่าจะหยิบเพิ่มได้เพื่อที่จะเอามาตอกใส่วิลเลียมคิดว่าเอาเป็นว่ามันก็จบไปแล้วล่ะจบแบบแฮปปี้เอนดิ้งอะนะวิลเลียมก็ตายกูก็รอด ส่วนนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ